วันนี้ขอถือโอกาสตอบคำถามนะครับที่เข้ามาทางเว็บ3คำถามอย่างเช่นเคยนะครับคำถามแรกนั้นก็เป็นกรณีของพลตำรวจเอกสมเพียรนะครับความจริงคำถามที่ถามมานั้นเนี่ยก็สงสัยในเรื่องของเงินช่วยเหลือที่ได้รับนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งไปเปรียบเทียบกับเรื่องของเงินช่วยเหลือเวลาที่เกิดขึ้นกับกรณีของเจ้าหน้าที่ของหรือพนักงานของรัฐวิสาหกิจนะครับก็ต้องขอเรียนนะครับว่าระเบียบของราชการกับของรัฐวิสาหกิจแต่ละแห่งเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามกรณีของพลตำรวจเอกสมเพียรนั้นนอกเหนือจากที่ได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยราชการแล้วนะครับก็จะมีที่ได้รับการช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษทั้งในส่วนของสอบต.นะครับไปจนถึงการที่มีทั้งพี่น้องประชาชนแม้กระทั่งสื่อมวลชนนะครับได้ให้เงินช่วยเหลือด้วยแล้วก็ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับครอบครัวนะครับก็จะมีเรื่องของการช่วยเหลือเกี่ยวกับอาชีพของลูกๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่าให้ลูกอีก1 คนเข้ามารับราชการตำรวจแล้วก็อีกคนหนึ่งซึ่งรับราชการตำรวจอยู่แล้วนะครับซึ่งก็จะขอย้ายเข้ามาเนี่ยก็ได้มีการดำเนินการและก็ออกคำสั่งให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรวมไปถึงสิทธิประโยชน์อื่นๆนะครับนอกเหนือจากเรื่องเงินก็ได้มีการดำเนินการจนเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วถือโอกาสเรียนเลยครับว่ากรณีของพลตำรวจเอกสมเพียรนั้นผมเชื่อว่าผมก็รู้สึกไม่แตกต่างจากทุกๆคนแหละครับว่าเราก็เสียใจจริงๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ว่าอยากจะให้ข้อเท็จจริงนะครับว่าท่านมาร้องขอความเป็นธรรมเมื่อวันที่23 กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ไม่ได้มีการเพิกเฉยนะครับเรื่องของท่านเนี่ยมีการนำเข้าสู่การประชุมของกตร.ซึ่งเป็นหน่วยงานที่จะต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้นะครับก็มีการประชุมกตร.หลังจากนั้นในช่วงต้นเดือนมีนาคมนะครับซึ่งได้มีการพูดคุยแล้วก็เห็นแล้วนะครับว่าเห็นด้วยว่าจะต้องมีการให้ความเป็นธรรมมีการเยียวยาแต่ว่าจะต้องไปดำเนินการตามขั้นตอนแล้วก็หาตำแหน่งต่างๆเนี่ยตามขั้นตอนของราชการต่อไปซึ่งไปเจอกับปัญหาในเรื่องของการที่ท่านขอว่าเนี่ยเป็นการย้ายข้ามภาคมานะครับในระหว่างที่มีการดำเนินการนี่แหละครับก็เป็นที่น่าเสียใจว่าเหตุการณ์ก็มาเกิดขึ้นเสียก่อนนะครับซึ่งผมก็อยากจะขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ก็ขอเรียนว่าจริงๆแล้วรัฐบาลก็ไม่ได้เพิกเฉยนะครับต่อข้อร้องเรียนต่างๆแล้วก็ในวันนี้ก็จะสนับสนุนเพื่อในเรื่องของกระบวนการเยียวยาอย่างดีที่สุดสำหรับครอบครัวของพลตำรวจเอกสมเพียรต่อไปนะครับเรื่องที่2ซึ่งเป็นเรื่องของปัญหาการรับนักเรียนนะครับเข้าม.1 ม.4 นะครับก็มีข้อเสนอแนะมาครับผมอยากจะขอยกยอดไปอย่างนี้ว่าผมจะใช้เวลาในการไปพูดคุยกับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเพราะความเห็นมันหลากหลายนะครับแล้วก็มีปัญหายกตัวอย่างเช่นม.4 เนี่ยก็มีปัญหาร้องเรียนกันเข้ามาว่าก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีข้อร้องเรียนจากคนที่อยู่ในโรงเรียนที่มีทั้งม.3 ม.ต้นและม.ปลายอยู่แล้วว่าน่าจะสามารถให้เลื่อนชั้นหรืออยู่ในโรงเรียนต่อได้อย่างอัตโนมัตินะครับไม่งั้นลูกที่จบม.3 และบางครั้งเนี่ยปรากฏว่าไม่ได้เรียนต่อม.4 นะฮะแต่ว่าพอมาดำเนินการทางด้านนี้ขณะนี้ก็มีปัญหาร้องเรียนมาจากอีกกลุ่มหนึ่งว่าโรงเรียนของลูกซึ่งมีถึงม.3 นั้นก็เข้าโรงเรียนที่มีม.ปลายยากนะครับเพราะว่าโรงเรียนนั้นก็จะให้ที่กับเด็กที่อยู่ในโรงเรียนเดิมเนี่ยโดยอัตโนมัติไปก่อนนะฮะอันนี้ก็เป็นการถกเถียงกันซึ่งผมก็ได้บอกท่านรัฐมนตรีศึกษาไปบางส่วนแล้วเช่นเดียวกันครับเรื่องการรับเข้าม.1 ม.4 ว่าจะให้สอบวันเดียวกันหรือจะให้แต่ละโรงเรียนไปกำหนดวันสอบก็จะมีข้อดีข้อเสียอีกนะครับการสอบวันเดียวกันเนี่ยก็จะทำให้เป็นการลดภาระนะครับแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยก็จะสูญเสียในเรื่องของทางเลือกขณะเดียวกันถ้าเปิดเสรีมีทางเลือกทั้งหมดก็อาจจะเป็นปัญหาอีกในแง่ของภาระของนักเรียนในการที่จะไปสอบหลายครั้งแล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องของการสละสิทธิ์หรือไม่อย่างไรเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ผมก็จะรวบยอดเพื่อที่จะให้ทางท่านรัฐมนตรีศึกษาไปดูแล้วก็กำหนดกติกาแล้วก็อาจจะปีนี้ไม่ทันนะครับก็ควรจะระดมความคิดเห็นจากทุกฝ่ายเพื่อกำหนดแนวทางที่เป็นที่ยอมรับมากที่สุดต่อไปในอนาคตคำถามสุดท้ายนะครับเป็นห่วงในเรื่องของปัญหาการแข่งขันในเรื่องของธุรกิจค้าปลีกโดยเฉพาะค้าปลีกขนาดใหญ่ค้าปลีกสมัยใหม่ที่เข้ามาถามว่ากฎหมายหายไปเลยหรือไม่ได้หายนะครับจริงๆแล้วกฎหมายนี้มีการนำเสนอเข้ามาที่คณะรัฐมนตรีแล้วนะครับแต่ว่ามีบทบัญญัติที่ยังมองไม่ตรงกันอยู่นะครับขณะนี้ได้เร่งให้มีการไปประชุมร่วมกันระหว่างกระทรวงพาณิชย์กับผู้แทนการค้าไทยได้ข้อยุติแล้วนะครับแล้วก็น่าจะสามารถดำเนินการเพื่อที่จะผ่านขั้นตอนของรัฐบาลและก็เสนอเข้าสู่สภาได้น่าจะเป็นไม่เกินสมัยประชุมที่2ของปีนี้ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งรัฐบาลก็กำลังดำเนินการอยู่เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในเรื่องของธุรกิจค้าปลีกครับ